บำรุงผิวให้แลดูกระจ่างใสสีผิวเนี่ยแลดูสม่ำเสมออีกตัวนึงก็จะเป็นเซรั่มเนี่ยที่มีตัววิตามินซีเข้มข้นนะคะต้องบอกว่าทั้ง2ตัวนี้เราใช้นวัตกรรมวิตามินซีที่เป็น encapsulation เนี่ยที่เหมือนกับว่าเอาวิตามินซีเนี่ยเก็บกักเข้าไปในแคปซูลเวลาเราทานให้หน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยตัววิตามินซีจะค่อยแตกเข้าไปที่หน้าเราทำวิตามินซีสดใหม่ว่าวิตามินซียิ่งสูงเนี่ยเซรั่มจะมีความเหลวยิ่งมากอย่างเงี้ยครับลูกค้าสามารถที่จะใช้เหมือนแบบเขาเรียกว่าเช้าซองเย็นซองหรือว่าจะใช้แบบทั้ง2ตัวเป็น2สเต็ปเช้าเย็นก็ได้